มื่อวันที่ 2 กันยายน 2010 ขณะที่รถไฟขบวนหนึ่งของอินเดียกำลังแล่นผ่านป่าดงดิบกลุ่มโจรติดอาวุธด้วยมีดปืนดาบได้ทำการหยุดรถไฟแล้วบุกเข้าไปในตู้โดยสารชั้นหนึ่งและเริ่มปล้นทรัพย์สินมีค่าจากผู้โดยสารไม่นานหลังจากนั้นขณะที่พวกโจรกำลังปล้นทรัพย์พวกเขาหันไปเห็นเด็กสาวอายุ 18 ปีและพยายามจะทำไม่ดีไม่ร้ายเธอต่อหน้าพ่อแม่ของเธอในขณะนั้นเองมีชายคนหนึ่งที่นั่งเงียบๆอยู่ข้างๆก็ลุกขึ้นชายผู้นี้ได้ต่อสู้กับโจรติดอาวุธกว่า 40 คนอย่างดุเดือดเพียงลำพังเป็นเวลา 20 นาทีในระหว่างการต่อสู้โจร 3 คนเสียชีวิต 8 คนได้รับบาดเจ็บและอีก 29 คนหลบหนีไปชายผู้นี้มีชื่อว่าวิชนูชลีเอสค่ะเขาเป็นทหารรับจ้างชาวกรูค่ะที่สังกัดกองพันที่ 8 ของกองทัพอินเดียรัฐบาลอินเดียได้มอบเกียรติบัตรเพื่อแสดงความขอบคุณพร้อมกับเงินสด 50,000 รูปีและให้สิทธิ์ส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบินและรถไฟตลอดชีวิตเมื่อพ่อแม่ของเด็กพยายามมอบเงินสดเพื่อแสดงความขอบคุณเขาปฏิเสธอย่างสุภาพโดยกล่าวว่าการต่อสู้กับศัตรูในสนามรบเป็นหน้าที่ของผมในฐานะทหารแต่การต่อสู้กับโจรบนรถไฟเป็นหน้าที่ของผมในฐานะมนุษย์ที่เป็นมนุษย์ด้วยกันสวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับทหารรับจ้างเกลือค่ะที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นทหารรับจ้างที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างละเอียดกันเลยค่ะคำว่ากอคากอคาลีหรือเกลือขานแต่เดิมใช้เรียกทหารที่มาจากเนปาลและภาคเหนือของอินเดียซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองทหารต่างชาติในกองทัพอังกฤษหลายคนมีความเข้าใจว่ากุลขานคือชนเผ่าหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเขตภูเขาของเนปาลแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้หมายถึงชนเผ่าใดเผ่าหนึ่งโดยเฉพาะแต่เป็นคำที่ใช้เรียกคนที่มาจากเนปาลชาวเซอร์ปาและคนจากภาคเหนือของอินเดียโดยทั่วไปในอังกฤษคำว่ากุลขานมาจากชื่อภูมิภาคกอคาในอาณาจักรเนปาลซึ่งมีที่มาจากชื่อของผู้นำในยุคกลางที่ชื่อกุลุโกลักนาคจุดเริ่มต้นที่ทำให้พวกเขาปรากฏในประวัติศาสตร์คือสงครามระหว่างราชอาณาจักรเนปาลและบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปี 1814 ถึง 1816 ในสงครามครั้งนี้กองทัพอังกฤษซึ่งเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกในขณะนั้นได้รับชัยชนะแต่พวกเขาก็ประทับใจอย่างมากกับกลุ่มคนที่ถือมีดแบบแปลกๆที่เรียกว่ามีดกรูคีเป็นมีดที่มีน้ำหนักส่วนใหญ่อยู่ที่ปลายทำให้มีพลังในการทำลายล้างสูงมากตามบันทึกทางประวัติศาสตร์ทหารอังกฤษที่มีปืนทันสมัยรู้สึกหวาดกลัวอย่างมากต่อกลุ่มคนที่วิ่งเข้ามาหาพวกเขาด้วยมีดกรูคีเพียงเล่มเดียวแต่สิ่งที่ทำให้กองทัพอังกฤษประทับใจอย่างมากก็คือในระหว่างการต่อสู้พวกเขาส่งข้อความถึงทหารอังกฤษว่าขอให้หยุดการต่อสู้เพราะถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วและพวกเราจะไม่โจมตีในช่วงเวลาดื่มน้ำชาของพวกคุณทหารอังกฤษได้บันทึกความประทับใจต่อพวกเขาไว้ว่าเราไม่เคยเห็นใครที่กล้าหาญและใจเย็นกว่าพวกเขาไม่กลัวความตายและไม่หนีไปไหนหลังจากสงครามสิ้นสุดลงอังกฤษตัดสินใจจ้างพวกกุลขานเป็นทหารรับจ้างผ่านบริษัทอินเดียตะวันออกเนื่องจากความสามารถที่พิสูจน์แล้วในสนามรบแต่เดิมอังกฤษได้จัดตั้งและรักษากองทหารต่างชาติที่ประกอบด้วยคนท้องถิ่นในอาณานิคมต่างๆของพวกเขาพอหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2ในขบวนการให้เอกราชแก่อาณานิคมของตนเช่นอินเดียฮ่องกงและแอฟริกาอังกฤษได้ยุบกองกำลังส่วนใหญ่ที่ประกอบด้วยคนท้องถิ่นแต่ยกเว้นเพียงกองทหารรับจ้างกุลขานเท่านั้นที่ยังคงอยู่ปัจจุบันอังกฤษยังคงจ้างทหารรับจ้างกุลขานประมาณ 3,000 คนเหตุผลที่ทหารรับจ้างกุลขานมีความแข็งแกร่งนั้นเป็นผลมาจากสภาพแวดล้อมที่พวกเขาเกิดและเติบโตพวกเขาเกิดและเติบโตในพื้นที่ภูเขาสูงถิ่นทุรกันดารของเนปาลทำให้มีความแข็งแกร่งของร่างกายและระบบหัวใจและปอดรวมถึงความสามารถทางร่างกายที่เหนือกว่าคนทั่วไปเป็นอย่างมากนอกจากนี้การจะได้เป็นทหารรับจ้างกุลขานนั้นจะต้องผ่านการแข่งขันที่มีอัตราการแข่งขันเฉลี่ยประมาณ1ต่อ70คนแต่ในปี 2008 อัตราการแข่งขันสูงถึง1ต่อ700คนทุกปีอังกฤษรับสมัครทหารรับจ้างกุลขานประมาณ200ถึง300คนโดยมีผู้สมัครจากเนปาลเฉลี่ยประมาณ 20,000 คนผู้สมัครต้องผ่านการทดสอบที่โหดร้ายที่เรียกว่าการแข่งขันโดโกก่อนโดโกคือตะกร้าแบบดั้งเดิมของเนปาลผู้สมัครต้องคาดตะกร้าโดโกที่บรรจุหินหนัก25กิโลกรัมไว้บนศีรษะจากนั้นวิ่งบนเส้นทางภูเขาที่สูงชันระยะทาง6กิโลเมตรให้เสร็จสิ้นภายใน48นาที
อย่างไรก็ตามเพื่อผ่านการคัดเลือกจริงๆผู้สมัครจะต้องทำเวลาให้ได้อยู่ในช่วง30นาทีซึ่งหมายความว่าต้องวิ่งประมาณ2กิโลเมตรใน10นาทีหากหยุดพักระหว่างทางหรือใช้เวลาเกิน48นาทีจะถูกคัดออกทันทีสถานที่ทดสอบเป็นเส้นทางภูเขาที่ไม่ได้ลาดยางและอยู่ในเขตภูเขาสูงของเทือกเขาหิมาลัยที่มีออกซิเจนน้อยแม้จะผ่านการทดสอบร่างกายที่ยากสาหัสนี้แหละผู้สมัครยังต้องเผชิญกับการทดสอบอีกอย่างหนึ่งการทดสอบถัดไปคือการตรวจสอบความสามารถทางสติปัญญาซึ่งเป็นการทดสอบข้อเขียนในวิชาภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์และความรู้ทั่วไปผู้สมัครต้องผ่านการทดสอบนี้ถึงจะได้รับการเป็นทหารรับจ้างกุลขานผู้ที่ผ่านการทดสอบขั้นสุดท้ายจะได้รับการฝึกอบรมเป็นเวลา8เดือนและหากผ่านการประเมิน CQC ซึ่งเป็นการฝึกการต่อสู้ระยะประชิดโดยใช้มีดกรูคลีพวกเขาจะได้รับมอบมีดกรูคลีของจริงซึ่งพวกเขาสามารถเก็บไว้เป็นของส่วนตัวได้แม้กระทั่งหลังจากปลดประจำการแล้วปัจจุบันในเนปาลมีโรงเรียนฝึกทหารรับจ้างกุลขานประมาณ20แห่งแสดงให้เห็นถึงความนิยมอย่างมากเหตุผลที่คนจำนวนมากต้องการเป็นทหารรับจ้างกุลขานคือเงินเดือนที่สูงนับแต่ปี 2009 เป็นต้นมาทหารรับจ้างกุลขานจากเนปาลได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกับทหารอังกฤษทำให้ทหารที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับเงินเดือนเทียบเท่ากับเป็นเงินไทยก็ประมาณ 54,000 บาทต่อเดือนพร้อมกับเงินบำนาญและสวัสดิการอื่นๆโดยมีสัญญาว่าจ้าง4ปีหลังจากนั้นสามารถต่อสัญญาได้และมีสิทธิ์ได้รับสัญชาติอังกฤษแล้วจนถึงปัจจุบันทหารรับจ้างกุลขานที่ผ่านการคัดเลือกอย่างดุเดือดเหล่านี้ได้แสดงความสามารถอย่างไรบ้างตามที่ได้กล่าวมาก่อนหน้านี้หลังจากสงครามอังกฤษเนปาลสิ้นสุดลงอังกฤษเริ่มจ้างชาวกุลขานผ่านบริษัทอินเดียตะวันออกและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากองกำลังรับจ้างกุลขานก็ได้เข้าร่วมในสงครามส่วนใหญ่ที่อังกฤษเข้าร่วมสงครามที่ทำให้ชื่อกุลขานเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกก็คือสงครามโลกครั้งที่2ในช่วงนั้นทหารรับจ้างกุลขานได้ต่อสู้กับกองทัพเยอรมันในแอฟริกาเหนือและกองทัพญี่ปุ่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารรับจ้างกุลขานได้สร้างบันทึกทางประวัติศาสตร์มากมายไว้กับการต่อสู้กับกองทัพญี่ปุ่นกองทัพอังกฤษที่ต่อสู้กับกองทัพญี่ปุ่นในพม่ากล่าวว่าการเข้าไปในป่าเพื่อจับทหารญี่ปุ่นเหมือนกับการลงทะเลเพื่อจับฉลามพวกเขากลัวการต่อสู้กับทหารญี่ปุ่นที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าและบุกโจมตีด้วยการตะโกนบั้นไซอย่างดุเดือดเมื่อกองทัพอังกฤษลังเลที่จะต่อสู้กับทหารญี่ปุ่นในป่าทหารรับจ้างกุลขานจึงเข้ามามีบทบาทแทนบันทึกที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังที่สุดให้กับการปฏิบัติการของทหารรับจ้างกุลขานก็คือการต่อสู้ที่เริ่มขึ้นจากการโจมตีของกองทัพญี่ปุ่นในวันที่12พฤษภาคม1945เมื่อเวลา 1 นาฬิการาชิมากูรุงและทหารรับจ้างกุลขานอีก2คนกำลังเฝ้ายืนระวังอยู่ฐานปฏิบัติการหน้าเมื่อทหารญี่ปุ่น200นายเริ่มการโจมตีแบบไม่คาดคิดฐานปฏิบัติการหน้าที่กูรุงกำลังเฝ้าระวังอยู่นั้นเป็นเส้นทางเดียวที่นำไปสู่ที่ตั้งของกองทัพอังกฤษดังนั้นจึงเป็นจุดที่กองทัพญี่ปุ่นจำเป็นจะต้องยึดครองทหารญี่ปุ่นเข้าใกล้ฐานปฏิบัติการของกูรุงอย่างเงียบๆและขว้างระเบิดมือ3ลูกเมื่อกูรุงพบเห็นระเบิดเขาสามารถโยนกลับไป2ลูกแต่ลูกสุดท้ายระเบิดในมือขวาของเขาทำให้เพื่อนทหาร2คนได้รับบาดเจ็บสาหัสและตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บรุนแรงที่แขนขวาตาขวาและขาขวาแม้จะบาดเจ็บแต่เขายังคงต่อสู้ด้วยมือซ้ายเพียงข้างเดียวโดยบรรจุกระสุนและยิงปืนสังหารทหารญี่ปุ่นไป31นายและต่อสู้ร่วมกับหน่วยทหารของเขานานถึง4ชั่วโมงในที่สุดกองทัพญี่ปุ่นสูญเสียทหาร87นายล้มเหลวในการยึดฐานปฏิบัติการหน้าและต้องถอยร่นหลังจากการต่อสู้สิ้นสุดลงเขาถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลและได้รับการรักษาเป็นเวลา2ปีแต่ด้วยจากผลการบาดเจ็บเขาสูญเสียตาขวาและแขนขวาไปในที่สุดอย่างไรก็ตามรัฐบาลอังกฤษยอมรับในความกล้าหาญของเขาและได้เลื่อนยศพิเศษให้นอกจากนี้ยังได้รับเหรียญกล้าหาญกางเขนวิกตอเรียเหรียญเกียรติยศสูงสุดของอังกฤษไปครอบครองในช่วงสงครามโลกครั้งที่2มีทหารรับจ้างกุลขานทั้งหมด9นายที่ได้รับเหรียญกล้าหาญนี้โดยแบ่งเป็น1นายในแนวรบแอฟริกาเหนือ2นายในแนวรบอิตาลีและ6นายในแนวรบพม่าตำนานของทหารรับจ้างกุลขานไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้ในส่วนของหน่วยรบแอฟริกาเหนือทหารรับจ้างกุลขานถูกมอบหมายให้ปฏิบัติงานในกองทัพรถถังซึ่งทำให้พลเอกมองโกเมอรี่ผู้บัญชาการทหารอังกฤษไม่พอใจเป็นอย่างมากถึงกับได้กล่าวว่าจะเอาคนพวกนี้ไปรบทำไมและสั่งให้พวกเขากลับไปขุดสนามเพาะ
พอเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็ได้พบกับภาพที่น่าสยดสยองนั่นก็คือฐานรับจ้างเครือข่ายที่โกรธเคืองกับคำพูดของนายพลเลยได้บุกเข้าไปในสนามเพาะของทหารเยอรมันในคืนนั้นและนำศีรษะของทหารเยอรมัน10 คนกลับมาอีกเรื่องราวหนึ่งที่มีชื่อเสียงคือในสงครามโฟกแลนด์ระหว่างอังกฤษกับอาร์เจนตินาเมื่อทหารอาร์เจนตินาได้ยินข่าวว่าทหารรับจ้างเครือข่ายกำลังจะยกพลขึ้นบกพวกเขาก็หนีไปก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้นด้วยซ้ำทหารอาร์เจนตินาที่ถูกทหารอังกฤษจับเป็นเฉลยสงครามได้ขอร้องไม่ให้ถูกส่งตัวกลับไปให้ทหารกลัวขาดเมื่อทหารกลัวขาดได้ยินดังนั้นจึงรู้สึกไม่พอใจและกล่าวว่าพวกเราไม่เคยทำร้ายผู้ที่ยอมแพ้หรือเฉลยสงครามที่จริงแล้วนายทหารอังกฤษถือว่าการได้เป็นผู้บังคับบัญชาการของทหารรับจ้างกลัวขาดนั้นเป็นเกียรติอย่างสูงเนื่องจากกองกำลังกลัวขาดที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานและมีวินัยที่เข้มงวดมากมักจะถูกส่งตัวไปปฏิบัติภารกิจในต่างประเทศเป็นอันดับแรกในการสู้รบที่เกี่ยวข้องกับอังกฤษทำให้กองทัพกำลังกลัวขาดกลายเป็นหน่วยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในหมู่ทหารชั้นสัญญาบัตรของอังกฤษในปี 2010 ทหารรับจ้างกลัวขาดที่ชื่อดิปราซาบุลซึ่งประจำการอยู่ในแอฟริกาใต้ได้ยินเสียงขุดดินในความมืดขณะกำลังเฝ้ายามในเวลากลางคืนตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเสียงสัตว์แต่เมื่อตระหนักดีว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธที่กำลังฝังระเบิดแสวงเครื่องเขาจึงรายงานสถานการณ์ทางวิทยุให้ผู้บังคับบัญชาทราบและเริ่มการต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธในขณะนั้นเพื่อนทหารในหน่วยของเขาได้ออกไปลาดตระเวนทำให้เขาต้องต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธประมาณ30 คนเพียงลำพังเขาขึ้นไปบนหลังคาพร้อมกับปืนกล GPMG 1 กระบอกปืน SA-80 1 กระบอกปืนยิงลูกระเบิด1 ลูกระเบิดมือและวิทยุสื่อสาร2 เครื่องจากนั้นเขาก็เริ่มการต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธในที่สุดกลุ่มติดอาวุธซึ่งสูญเสียสมาชิกไปหลายคนก็ต้องถอยกำลังกลับไปหลังจากเหตุการณ์เขาได้รับเหรียญกล้าหาญเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2011 เนื่องจากความสามารถนี้เมื่อเห็นถึงผลงานของพวกกลัวค่ะจึงเข้าใจได้ว่าทำไมกองทัพอังกฤษจึงมีการว่าจ้างพวกเขามาเป็นเวลากว่า 200 ปีปัจจุบันทหารรับจ้างกลัวขาไม่ได้ถูกจ้างงานโดยเฉพาะสหราชอาณาจักรเพียงประเทศเดียวแต่มีหลายประเทศที่จ้างพวกเขาผู้ที่ไม่ได้รับการคัดเลือกเข้าประจำการในกองกำลังกุลข่านของสหราชอาณาจักรมักจะหันไปสมัครเข้าร่วมกับกองกำลังกุลข่านของสิงคโปร์จ้างทหารรับจ้างกุลข่านประมาณ 2,000 นายที่เป็นราว15%ของกองกำลังพลตำรวจสิงคโปร์ทั้งหมดและประเทศที่จ้างทหารรับจ้างกลัวขาดมากที่สุดก็คืออินเดียโดยมีจำนวนประมาณ 40,000 นายนอกจากนี้บรูไนก็จ้างทหารรับจ้างกลัวขาดประมาณ 2,000 นายเช่นกันและกองทัพสหรัฐก็มีการจ้างทหารรับจ้างกลัวขาดเพื่อรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสหรัฐในบาห์เรนอีกด้วยนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกองกำลังกลัวขาดซึ่งเป็น1 ใน 3ของกองกำลังรับจ้างที่มีชื่อเสียงระดับโลกพอฟังมาถึงตอนนี้แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะแล้วถ้าเกิดชอบเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะตอนนี้ทางช่องได้เปิดระบบสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่จะสมัครสามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์ขอบคุณมากๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ